เป็นสัตว์ที่เราไม่เคยคิดจะเข้าใกล้มันเลยมีอยู่วันหนึ่งลูกสาวเขาก็ไปเอาแมวมาจากที่อื่นก็เอามาให้เราเลี้ยงแล้วเราก็ตั้งชื่อมันว่าเจ้าทูน่าแมวจรทั่วไปตามที่ต่างๆตามที่สาธารณะอะไรมันก็เยอะๆมากแล้วก็เราก็ไปเห็นมันแล้วก็ไปเจอคนที่เขาดูแลสถานที่แถวๆนั้นเขาก็เล่าเราฟังไปเนี่ยแมวนะถ้ามันไม่มีคนเอาไปเลี้ยงก็จะถูกตัวเฮ่จับไปกินหรือว่ามันก็อาจจะถูกหมาในสวนกัดตายใช่ไหมเราก็เราก็มีแมวตัวนึงแล้วเราก็น่าจะแบบเอามาเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยเราก็ไปจับมันมาอีก2ตัวพอเราจะรีโนเวทบ้านเราก็ต้องบ้านเราต้องรีโนเวทเหมือนบ้านอื่นๆใช่ไหมหลังที่น้ำท่วมน้ำลดลงแล้วเราก็ต้องรีโนเวทบ้านคือโดยเราก็ไปซื้อกระเบื้องอยู่ที่นึงอยู่หลังหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็ขับรถไปซื้อกระเบื้องแล้วเราก็ไปเจอแมว2ตัวที่ร้านกระเบื้องเนี่ยตั้งชื่อว่าเมตตากับอาลีเราก็เอามาให้มันมาอยู่ในบ้านเจ้าอาลีที่มันเป็นตัวเมียเนี่ยส่วนเมตตาเป็นตัวผู้เนี่ยมันก็มีเพศสัมพันธ์กันถ้าพูดตามหลักง่ายๆใช่ไหมมันก็คลอดลูกมา2ตัวเป็นตัวเมียทั้งคู่ชื่อว่านะโมกับสาธุเอาแล้วคนนี้งานเข้าแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่บ้านเราต้องไปต่างจังหวัดปรากฏว่าเจ้าอาลีเนี่ยมันพังมุ้งลวดออกไปข้างนอกบ้านหายไปเป็นวันๆคืนๆอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมันต้องท้องแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นมันฮีทอยู่พอดีปรากฏว่ามันท้องจริงๆมันก็คลอดออกมาอีก5ตัวเราก็เลยต้องสร้างห้องไว้สำหรับให้มันอยู่ด้านนอกนี่คือบ้านแมวนะคะเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงหัวหน้าใหญ่อะไรเงี้ยก็จะคุมห้องนั้นแบบมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเจ้าพ่ออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นตัวผู้ที่แบบว่าแบบอายุเยอะสุดอะไรเงี้ยแล้วก็สาธุนี่ก็จะเป็นเหมือนพี่ที่รองลงมาจากเมตตาแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปซึ่งอย่างที่รู้กันอยู่ว่าอย่างตัวผู้มันก็จะค่อนข้างเกเรตัวเมียมันก็จะแบบนิสัยค่อนข้างดีหน่อยน่ารักอะไรขี้อ้อนอะไรเงี้ยอย่างตอนตื่นเช้ามาเราก็จะทำกิจวัตรประจำวันอะไรของเราทำนู่นทำนี่เสร็จสักพักแล้วก็ต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องแมวใช่ไหมเราก็ดูแลมันเรื่องอาหารการกินเตรียมกระบะทรายให้เรียบร้อยแล้ว เหมือนเราก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะอยู่กับเราตลอดเวลามากกว่าคนที่อยู่ในบ้านซะด้วยซ้ำเป็นความผูกพันหนึ่งซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆมันก็เนอะแมวมันก็น่ารักจริงๆนะถึงแม้ว่าบางทีมันทำอะไรผิดไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ให้อภัยมันไปอย่างน้อยมันก็ไม่เคยเถียงเราอะไรเงี้ยมันไม่เคยเถียงเราเลยมันก็โอเคมันก็อยู่กับเราได้ตลอดเวลาการเลี้ยงแมวจรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่คิดเลยนะบางทีการที่แมวจรมันไปขับถ่ายบ้านอื่นหรือว่าไปทำความเดือดร้อนบ้านอื่นน่ะ
มันก็จะมีเพื่อนบ้านมาร้องเรียนเหมือนกันทำเป็นจดหมายบางทีก็ทำเป็นจดหมายมาหยอดไว้ตู้หน้าบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็รู้แหละว่าใช่แมวที่เราเป็นใช่แมวจรเลยแหละที่เราเคยเลี้ยงไว้อะอย่างที่เรารู้กันอยู่ใช่ไหมว่าถ้าเราได้เลี้ยงแมวจรเนี่ยแล้วเลี้ยงแบบระบบเปิดไม่ได้เลี้ยงในบ้านเนี่ยเราก็จะต้องรับผิดชอบมีที่ไว้สำหรับมันแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ให้มันอยู่ในที่ที่จำกัดที่มันจะได้ไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านแมวตัวนี้นะครับชื่อปันปันเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียนะครับที่มาของมันก็คือว่าวันนั้นมันหลุดมาจากไหนไม่รู้มาทางด้านหลังบ้านผมแล้วมันก็วิ่งเข้ามานอนในบ้านนอนตรงแถวกรงกระต่ายแล้วทีนี้พ่อผมเขาก็ไปเห็นพอดีพ่อผมก็เลยหยิบไปจับมันมาเลยมันก็เลยเข้ามาอยู่ในบ้านเลยมันไปไหนนะอันนี้ก่อนครับแมวพันธุ์เปอร์เซียก็จะมีนิสัยออกแนวเป็นพวกห่วงห้องนะครับแล้วก็ชอบอยู่ตัวคนเดียวไม่ชอบให้ใครมายุ่งเป็นแมวที่แบบออกนิสัยแบบหยิ่งๆเลยเป็นแมวอินดี้ไม่ค่อยยุ่งกับใครขี้กลัวนะเนี่ยแต่มันมีสาเหตุหนึ่งที่จะต้องออกจากบริษัทก็คือตอนนั้นลูกก็เริ่มโตไล่กันทีละคนอย่างเช่นคนโตก็จะม.ปลายคนเล็กก็จะแบบยังอยู่ม.ต้นแล้วก็เฮ้ยเราน่าจะมีเวลามาดูแลลูกซึ่งอยู่ในช่วงของวัยรุ่นใช่ไหมคะก็แล้วก็ออกมาดีกว่าเนอะเราจะได้ดูแลบ้านอย่างเต็มที่เพราะว่าแฟนเราเขาก็จะได้ทำงานอย่างเต็มที่ไม่พะวงว่าที่บ้านจะเป็นยังไงเลี้ยงแมวมันก็ไม่ใช่ที่แบบเราจะได้รับความสุขไปตลอดนะมันมีแมวตัวหนึ่งก็อยากจะเล่าสู่กันฟังว่ามันชื่อน้ำโชคเคยเอามันมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนสักประมาณสัก2-3 เดือนไปเอามาจากมูลนิธิ SOS เข้ามาเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับมันแต่เราก็รู้สึกเสียใจที่เราแบบว่าดูแลมันไม่ทั่วถึงเนื่องจากว่าเราเลี้ยงเยอะไงแล้วก็เลยดูแลมันไม่หมดคือตอนช่วงที่มันแบบมีอาการของโรคอันเนี้ยเขาเรียกว่าโรคหวัดแมวหัดแมวเนี่ยมันคงไปติดมาจากนอกบ้านแล้วคนนี้มันแบบมันเป็นเยอะแล้วมันทรมานแมวถ้าเป็นโรคนี้มันจะทรมานมากแล้วเราต้องดูแลมันอย่างใกล้ชิดแต่เราอาจจะแบบช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยแล้วเป็นมีเหตุการณ์หลายอย่างวุ่นวายมากแล้วคนนี้เราพามันไปคลินิกหลายครั้งแล้วแหละเราพามันไปฉีดยาดูแลมันแต่คนนี้นำโชคมันเป็นสัตว์ที่แบบว่าป้อนยายากมากมันจะข่วนเราตลอดแล้วก็เฮ้ยเราไม่ไหวนะเราท้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรมากไม่ได้แล้วก็พยายามไปที่คลินิกแต่ก็ไปไม่ได้ทุกวันเนื่องจากว่าเราก็มีเวลาอย่างอื่นทำแล้วคนนี้มันก็ป่วยมากจนกระทั่งเราสงสารมันนะเราไม่สามารถดูแลมันได้ถึงขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดหรือเปล่าวะที่เราแบบว่าทำไมเราต้องแบบมีเลี้ยงแมวเยอะๆแล้วเราแบ่งปันเวลาอันนี้ไม่ได้เลยเรารู้สึกว่าความที่มันทรมานมากมันทรมานคนเลี้ยงแบบทรมานคนเลี้ยงมากเลยเราเห็นมันค่อยๆตายไปแบบไอจนแบบไอจะไม่มีแรงจะไอไม่มีแรงที่จะเดินมัน
แล้วสักวันหนึ่งมันก็ตายไปอย่างที่แบบตายไปอย่างที่แบบเราเสียใจมากกับแมวตัวเนี้ยตอนนี้แมวที่บ้านถ้านับรวมกันทั้งหมดก็ประมาณ14 ตัว แล้วก็มีอยู่นอกบ้านประมาณสักอีก 2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะในปริมาณที่มากๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างต้องแบ่งเวลาดูแลเพราะมันเยอะเกินแบบให้มันจำกัดอยู่เท่านี้อย่าให้มันเยอะไปกว่านี้เพราะว่าเราก็คงจะดูแลมันไม่ทั่วถึงแล้วมันก็จะตายไปเหมือนอย่างนำโชคอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแต่บางครั้งลูกๆในบ้านเขาก็ช่วยบ้างอะไรเงี้ยเทอาหารเม็ดให้มันหน่อยนะอะไรเงี้ยจับแมวตัวนั้นตัวนี้อย่าให้มันมาทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพื่อไม่ได้ทำความเดือดร้อนกับคนอื่นก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างถ้าช่วยกรณีที่ช่วยก็คือกรณีที่เขาว่างจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบเขาก็จะมาช่วยบ้างแต่หน้าที่หลักๆก็จะคือมันก็จะอยู่ที่เราโดยตรงอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านมากขึ้นครับเพราะว่าออกไปถ่ายหนังมาข้างนอกเงี้ยช่วงนี้ก็พอว่างๆก็มาช่วยแม่ให้อาหารแมวแล้วก็เปิดประตูให้แมวตอนผมกลับมาเงี้ยผมก็เห็นแมวมันอยู่เนี่ยผมก็เปิดประตูให้มันเข้ามาใช่จะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนชาวบ้านเขาให้มันมาเดือดร้อนในบ้านเราดีกว่ามันต้องอินเนอร์นะแบงค์อย่าเฟกนะมันต้องหน้าได้นะเว้ยไม่ใช่แบบผมทรงไวโป้แหละโอเคข้างหน้ามันเป็นบาร์โค้ดโอเคมาก็พอแต่ก่อนเนี้ยผมไม่ค่อยอยู่บ้านใช่ไหมแล้วทีนี้พอกลับมาบ้านปุ๊บแล้วก็เห็นแม่ไปคุกกี้กับแมวอะไรเงี้ยผมก็เห็นน่ารักดีมันก็แปลกดีนะมันก็แปลกดีใช่มันเหมือนแมวมันทำให้แม่ไม่เหงาอะไรเงี้ยผมก็เลยไปเล่นกับแมวบ้างทีนี้ก็เลยทำให้ผมกลับมาอยู่บ้านบ่อยขึ้นเกี่ยวอะไรวะแม่ไม่เหงาคนเล่นกับแมว